หมูป่าในฐานทัพเรือสัตหีบนะครับออกลูกออกหลานนะครับจากตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้เริ่มใหญ่โตเป็นฝูงนะครับใครที่ขับรถเข้ามาในพื้นที่เขตฐานทัพเรือสัตหีบนะครับก็กรุณาขับช้าๆนะครับโปรดระมัดระวังน้องหมูป่าผู้น่ารักเหล่านี้ด้วยนะครับไม่มีใครกล้าทำอันตรายต่อเขาแล้วนะครับเพราะว่าสงสารเขานะครับจะกินจะอะไรก็ไม่กล้าครับแต่เขาก็ยังดุอยู่นะครับเพราะตอนนี้เขามีลูกเล็กอยู่1 ตัวเราก็ไม่กล้าเดินไปใกล้ๆนะครับกลัวแม่เขาจะไล่งับเอานะครับน่ารักนะครับนี่เนอะมานี่ส่วนตัวพ่อตัวแม่นั่นตัวใหญ่มากนะครับกลัวมันจะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับคิดว่าหลุมนี้น่าจะเป็นหลุมของมันอยู่นะครับสงสัยต่อไปต้องมีป้ายเตือนแล้วนะครับว่าระวังหมูป่าช้าระวังหมูป่านะครับเป็นขั้นกลางคืนอาจจะเจอมันได้นะครับตอนนี้มันกินอะไรอยู่ไม่รู้นะครับเราพยายามเดินก็ไปใกล้แต่ไม่รู้มันจะเล่นกับเราหรือเปล่าโอ้ยแม่มันเดินมาทันทีเลยนะครับแม่มันคงดุมากนะครับเราจะต้องถอยก่อนแล้วครับเราไม่สู้นะครับว่าแม่มันมองเลยนะครับมันคงห่วงลูกมันนะครับกินไหมโอ้ยอ้วนมากนะตัวนี้มันอาจจะกัดเราได้นะครับไม่ต้องมาเรากลัวท่านเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับมาเชิญนะครับมาเที่ยวพื้นที่สัตหีบก็มาชมหมูป่าได้นะครับที่สวนสุขภาพวันดีคืนดีท่านอาจจะได้เห็นมันนะครับแต่มันก็จะอยู่แถวนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันลงมาจากป่าแล้วมันไม่มีอะไรทำมากินนะครับก็ไม่อยู่กับพวกเราจนกระทั่งกันเชียงเราก็ให้อาหารมันทานอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคครับอุดอยู่มาแล้วอุดมาแล้วเจ้าตัวเล็กมาแล้วอุดน่ารักกันนะครับอุ้ยเขี้ยวจ่าฝูงมันมีเขี้ยวด้วยลองดูนะครับอันนี้มันสนามเด็กเล่นนะครับแต่ว่าหมูมาเดินอยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับสวนสาธารณะนี่นะครับอันนี้เราตัวเล็กแน่นเดินไปไหนนี่เร็วมานี่เร็วเดินดีแล้วครับนี่นะครับจะมีพอในการอารักขาตลอดนะครับให้มีใครมาจับหมูป่าลูกหมูป่าเวรนี้ไปนะครับตัวใหญ่นะครับเขี้ยวตันทีเดียวนะครับตัวนั้นคันมีกี่ตัวนะ1 2 3 4ครับ4 ตัวต่อลูกเล็กมัน1 ตัว5 ตัวนะครับส่วนมากก็ตัวเล็กๆเนี่ยหมาจะไล่ขับงับหมดนะครับก็เลยไม่ค่อยรอดนะเขาจะไม่คานมาแล้วนะครับท่านนี้ครับตัวแม่นำไปแล้วนมยานไปเลยว่างๆมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ